สวยๆพี่ก็ติดพี่ดีไซน์ดูนะโอ้โหกาบงามเหลือเกินยังไงครับ พวงใหญ่มากมาลายจากโอ้ยน่ารักของยายพอแล้วลูกไม่ต้องกราบครั้งเดียวก็พอแล้วกราบนานเหลือเกินต้นไม้นี่เอาพวงมาลัยที่เราต้นไม้แล้ว พี่พาให้ยายครับ ไม่ต้องอุปทานหมูเอาให้ยายลูก ยายก่อนเลยเร็วน่ะเห็นนะครับ พี่พาครับ นี่ค่ะเอาให้ยาย เอาให้ยายครับ เอาให้ยายครับ เสร็จแล้วทำให้น้องดูว่าต้องทำยังไงพายุออกนะ พายุออกมาเดี๋ยวมดกัดนะ เดี๋ยวมดกัดนะ เอาพวงมาลัยให้ยายครับ เอาพวงอะไรให้ยายเลยพี่พายุดูแบบนี้นะ โอ้ยซ้อมมา ซ้อมกี่ซ้อมท้าตาย พี่พาดูแม่ พี่มาแม่จะทำให้ดูดูไหมแม่เนี่ยเห็นป่ะเห็นแม่ทำไหมโอ้โหขอให้ลูกมีความสุขนะคะ ลูกก็เป็นแม่แล้วนะคะเป็นแม่ที่ดีนะคะ ค่ะ อายุมันกว่ายืนอยู่ใช้ตังค์นานๆนะคะยาย จ้ายายจะดูนานๆนะคะ อ้าวพี่พาแล้ว พี่พาครับ บอกสายเลยสายเขาให้แล้ว ที่สายมาให้เรียบร้อยแล้ว โอเค ว่ายายยัง มายายยัง ว่ายายยัง โอ้มาให้ยายจุ๊บหน่อย โอ้ยน่ารักที่สุดเลยเอาไปปีนเดี๋ยวไอ้นั่นล้มทับหัวแล้วแย่เลย ไม่ปีนไม่ปีนลงมาลงมา ลงมาครับน่ะไปดูป้าไหว้แม่น่ะไหว้ยายน่ะ ขอให้ร่ำให้รวยนะคะยายก็ไม่รู้จะอวยพร พี่สายไหว้ยายอีกไหมไหว้อีกไหม โอ้ยหล่อเหลือเกินดอกไม้ให้ยายโอ้โหมาเยอะเลยเที่ยวนี้เยอะเลย พี่พาไหว้ยายครับ ว่ายายเรารอโอ้เที่ยวนี้ทำใหม่อีกสิไม่ทำแล้วเสียบทำไมซื้อมาเยอะจัง